Panasonic generator hot air generator UV LED light สายยาวมากสายได้5 เมตรปกติมันจะไม่5 เมตรอันนี้น่าจะเป็นตัวไส้กรองอันนี้เอาไว้ทำความสะอาดแล้วก็ตัดเวลาเลยติดใช่ไหม